สวัสดีครับมาพบกับ IM7 อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับคีย์บอร์ดของ Keychron นะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็มีเมาส์นะครับผมอีกรุ่นหนึ่งของ Keychron เช่นเดียวกันนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับตัวแรกนะครับผมก็ขอนำเสนอครับตัว V4 นะครับ Keychron V4 นะครับผม Red Switch นะครับตัวนี้เป็น layout 60% นะครับผมก็จะเห็นว่าสั้นมากๆเลยนะครับผมใช้สำหรับเล่นเกมครับแล้วก็พิมพ์งานเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่นะครับอีกหนึ่งตัวครับที่น่าสนใจเลยนะครับของวันนี้เลยก็เป็น Keychron M3 ครับเป็นเมาส์ของ Keychron เช่นเดียวกันนะครับก็น้ำหนักเบามือมากๆนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาชมกันข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวผมเริ่มแรกเลยนะครับผมจะขอ unboxing ตัว Keychron V4 ก่อนละกันนะว่าเป็นยังไงครับเดี๋ยวมา unbox พร้อมๆกันเลยนะครับขออนุญาตเปิดนะครับพุ่งมาอย่างดีเลยนะครับมีคู่มือให้มานะครับอันแรกเลยนะครับก็มีคู่มือภาษาอังกฤษด้วยนะครับแล้วก็นี่เป็นเลสสวิตช์นะครับก็น้องจะอยู่ในนี้นะครับมีอะไรบ้างครับผมขอมาดูก็จะบอกรุ่นเลยนะครับสำหรับตัวคิวตัวนี้นะก็เป็น V4 นะครับผมเลยเอา 60% อย่างที่บอกไปนะครับนี่เลยครับสวยงามนะครับก็จะสั้นๆหน่อยนะครับผมนี่ฮะเสียงแล้วสว่างมันค่อนข้างดีมากนะครับผมว่าผมชินมากนะครับในการเล่นตัว Valorant หรือว่าจะเป็น Apex นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างสั้นนะครับแล้วมันไม่ได้ยาวมากนะครับเวลาเราเซตไปป้ายนะครับกับตัว WSAD ตรงนี้ครับ1 2 3เนี่ยก็จะใกล้กันมากเลยนะครับก็ถือว่ากระทัดรัดแล้วก็คุ้มค่าพอสมควรนะครับก็อันนี้เป็น Red Switch นะครับข้อเสียของตัวนี้นะครับผมก็จะไม่มีตัวที่เปลี่ยนภาษานะครับที่เป็นภาษาไทยอยู่ตรงนี้ครับอาจจะต้องเปลี่ยนภาษาเป็นออปชันแล้วก็สเปซบาร์แทนนะครับเคยทำมาให้อาจจะยุ่งยากในเวลาการพิมพ์ไทยแล้วก็ปรับเป็นอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับผมก็อาจจะต้องเป็นข้อควรระวังไว้นิดนึงนะครับสำหรับ layout 60% ตัวนี้นะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับผมส่วนใหญ่ก็ไว้เล่นเกมเนาะก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับกดได้ค่อนข้างคล่องนะครับมีอะไรอีกบ้างนะครับผมก็มีนะครับผมตัวไว้สำหรับKeycap เนาะมี USB-A กับ USB-C ด้วยนะครับผมและสำหรับเชื่อมต่อ Keychron กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้ก็คือจะเป็น Y อยู่นะครับผมก็จะมีสายต้องไปต่อคอมอีกทีนึงนะครับผมถ้าเพื่อนๆต้องการในราคาบัดเจ็ตที่ไม่แพงมากนะครับผมแล้วก็คุ้มค่านะครับผมก็แนะนำนะครับเป็นพวกตระกูล B ทั้งหลายของ Keychron เลยนะครับผมก็ค่อนข้างเสียงค่อนข้างดีนะครับพิมพ์ประมาทก็ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแต่ว่าติดอย่างเดียวคือต้องเสียบสายกับคอมพิวเตอร์ด้วยซึ่งของผมเนี่ยเป็น PC ซะส่วนใหญ่มันอยู่กับที่เนาะก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตรงไหนก็ดึงสายขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวนี้แล้วก็มีแถมให้ครับมีคีย์ที่เป็นตัวสำรองไว้ให้นะเผื่อหาก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับก็อันแรกครับจบไปแล้วนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัว M3 ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผมว่า M3 เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับซื้อมาตอนออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมถือว่า performance ค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเบามากๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับน้ำหนักเบามากครับที่ M3 ตัวนี้นะครับ M3 นะครับผมก็เป็น RGB นะครับ16 ล้านเฉดสีเลยนะครับผมก็ adjust ได้9เอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็70 hour of battery life นะครับดีมากๆครับแล้วก็เป็น up to ถึง 1,000 Hz เลยนะครับผมสำหรับตัว receiver นะครับผมแล้วก็ lighting weight มากๆนะครับเพียงแค่79 กรัมเท่านั้นนะครับหลักๆเลยก็จะต่อตัวไหนได้บ้างครับ 2.4 ครับ receive นะครับผมเป็น Bluetooth 5.1 ก็ได้นะครับถือว่าดีมาก USB-Y ก็ยังใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับการชาร์จนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนให้ด้วยนะครับถ้าสำหรับท่านที่แบบว่าไม่ได้ใช้ Type C อย่างเดียวหรือว่าใช้แบตเก่าก็ยังมีอยู่นะครับผมก็จะมีตัวแปลงให้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับเนี่ย DPI 26,000นะครับ Bluetooth Wireless ได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับสำหรับ Keychron M3 ตัวนี้มาแกะดูกันนะครับว่าเป็นนี่ครับคู่มือเหมือนเดิมนะครับก็อยู่นี่นะครับนี่ค่อนข้างเบามากผมเปิดให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงนะครับต่อไปได้นะครับ
ปรับไม่ได้ฮะแป๊บนึงนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับแถมอะไรมาบ้างครับแถมสายนะครับผมค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะครับนี่เป็นอะไรครับเป็น USB-C กับ USB-C นะครับต่อมาก็จะเป็นตัวแปลงครับตัว receive สำหรับ USB-C นะครับผมนะครับแล้วก็มีจาก USB-C ครับมาเป็น USB-A อีกนะครับแล้วก็นี้เป็น receive ของตัว USB-A นะครับก็คือมีให้เลือกหลากหลายมากนะของ Keychron สำหรับ M3 ตัวนี้ก็ไว้แปลงเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเจ๋งมากๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไฟนะครับนี่เลยนะครับ RGB 16 ล้านเฉดสีนะครับแล้วก็ปรับได้ตรงนี้เลยนะครับเอาสีแบบไหนนะครับเราเล่นถึง9 เอฟเฟกต์เนี่ยเบามากๆด้วยนะครับเล่นแบบคล่องเชียวนะครับเดี๋ยวจะปิดก็ได้นะครับแล้วเราก็ชาร์จนี่ครับชาร์จโดย USB-C นะครับผมก็ชาร์จปกติเลยครับผมแล้วก็สามารถโหลดแอปลงได้นะครับเราก็สามารถดูได้ว่า0จนถึง100เนี่ยสเตตัสเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมอยู่ที่ 80% ถ้ามันก็จะถ้าสมมติมันน้อยเกินไปมันก็จะขึ้นเตือนตรงนี้เป็นสีแดงๆนะครับว่าให้เราชาร์จได้แล้วนะครับดีมากๆครับค่อนข้างเบามากนะครับเบามากเลื่อนเนี่ยนี่ครับสามารถปรับ DPI ได้เลยนะก็เลือกได้นะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับปรับได้เลยปรับแสงสีได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี่นะนี่เป็นแสงเดียวกันเป็นไงบ้างครับดูดีเลยไหม นี่ครับผมติดสายอยู่เลยครับเสียงก็จะประมาณก็จะประมาณนี้นะครับถ้ามีคำถามหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ทางแชทได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ดูแชทแล้วเดี๋ยวตอบกลับไปนะครับเซเว่นขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ